สุขเธอก็มองฉันน่ะก็พูดเหมือนทุกครั้งเลยดิคะทุกครั้งที่เสด็จพี่ยกกองทัพไปก็แพ้กลับมาทุกทีไม่ทรงเบื่อไหนบ้างหรือเพคะนี่น้องพี่คนไหนเล่าที่จะแพ้ได้ตลอดไปฮะยังไงซะมันก็ต้องมีวันชนะบ้างสักวันหนึ่งและที่สำคัญพี่มีข่าวดีมาบอกเจ้าข่าวอะไรดิคะเพราะว่าพี่น่ะมีชัยชนะเหนือกรุงศรีอยุธยาแถมยังได้แม่ทัพฝีมือดีมาเป็นครูฝึกทหารให้กับเราอีกต่างหากไม่ตายจริงบอกแล้วบอกฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเสด็จพี่จะชนะศึกในคราวนี้บอกฉันขอดีใจด้วยดิคะแต่ว่าก็ไม่เห็นที่จะต้องมีอะไรให้หม่อมฉันที่ตกใจไปมากกว่านี้เลยนี่น้องพี่เด็กคะพี่นำแม่ทัพดีแห่งกรุงศรีอยุธยาเข้ามาอยู่กับเราพี่เนี่ยก็หวังไว้ว่าผูกวัวผูกควายต้องใช้เชือกหนังขนแต่ถ้าหากผูกใจคนต้องใช้เนื้อสตรีพี่อยากจะได้เจ้าให้เป็นเมียประธานแด่เขาเจ้าจะว่าอย่างไรตายแล้วเจ้าพี่ส่งเอ่ยอะไรออกมาเปียกคะพี่พูดผิดตรงไหนล่ะน้องของฉันแต่ละเมื่อเปลวฟ้าเป็นถึงพระคณิษฐาของผู้นำติดต่อหมู่ประเทศเสด็จพี่จะยกหม่อมฉันให้ไปเป็นเมียมีประเทินกับไอ้พวกเฉลยสิผมชี้เสียใจมากผมชี้คิดว่ามันไม่เหมาะนะเพคะเจ้าพี่เขาไม่ถึงแม่ทัพใหญ่กรุงศรีอยุธยาเลยนะน้องไม่ลดศักดิ์ศรีตัวเองไปเป็นเมียเฉลยหรอกเพคะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันก่อนที่เจ้าจะตัดสินใจพี่แนะนำไม่รู้จักก่อนดีกว่าคุณไกรเจ้าพี่เราจะขอแนะนำให้เจ้ารู้จักบุคคลสำคัญภายในวังของเราทางด้านขวามือนี่คือตาละแม่เปลวฟ้าน้องสาวของเราเองจะไหนของจะต้องรู้จักตัวไหนเป็นคะตาละแม่เปลวฟ้าลูกของเราพี่เอกไม่อยากรู้จักโอ้โหโอ้โหซื้อของซื้อเหยียบซื้อที่ดื่มไปค่ะแต่ผมฉันบอกไว้ก่อนนะเพคะถ้าเอาหญิงไม่เอาผมฉันเอานะเพคะไม่ใช่หน้าที่ของหล่อนเป็นอะไรเป็นน้องไม่ได้กินข้าวหรือไงผมฉันตกใจดิคะแล้วเจ้าจะว่ายังไงเล่าคือพี่เอาหน้านึกว่าธรรมชาติบ้านเมืองคือเอาหน้าเอาก็เอาสิแม่พี่นางแต่ว่าหม่อมฉันยังไม่เคยแต่งงานเลยหม่อมฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยเอาล่ะน้องปล่อยให้ไปเป็นตามธรรมชาติเพคะอาจจะมีรถไถอีกสักคนหนึ่งหม่อมฉันยอมเพื่อเสด็จพี่เพื่อชาติบ้านเมืองเพคะขอบใจมากน้องพี่จำใจเอาละคุณไกลในเมื่อท่านมาถึงที่นี่แล้วเราอยากจะให้ของขวัญปลอบใจเจ้าสักหน่อยเราอยากจะมอบตาละแม่เปลวฟ้าให้เป็นเมียประธานแด่ท่านถูกต้องแล้วห้ามปฏิเสธเราและตั้งแต่นี้ต่อไปเจ้าต้องเปลี่ยนชื่อเสียใหม่จากคุ้มกายแห่งกรุงศรีอยุธยาเป็นขุนวังมานาลาแม่ทัพแห่งโตประเทศและจำไว้นะคุณไกรถ้าดีเราจะดีต่อทำความชอบก็จะได้ยศศักดิ์แต่ถ้าเจ้าคิดหานหักเราตายเปลวฟ้า
ีบเรียงดอกไม้ใกล้มาแล้วเราคงใจแข็งไม่ไหวพ่อจะมาเป็นผัวขนลุกสู้เลยขนลุกลุกอีกคนจังเลยใจปึ๊บจบไม่ได้ปึ๊บเลยไปทางใต้เลย